ทุกคนวันนี้วิวจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าด้วยเรื่องการทูตที่สวยที่สุดค่ะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่เราพูดถึงเรื่องการทูตเนี่ยเราก็มักจะนึกถึงเป็นภาพของผู้ชายใส่สูทใช่ไหมเป็นแบบผู้นำประเทศแล้วก็ไปเจอกันจับมือเช็คแฮนด์มีรูปธงข้างหลังมีรูปการเซ็นชื่อการนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องจริงจังซีเรียสค่ะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าเรื่องการทูตเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบว่าคนมานั่งคุยกันเฉยๆมาทำข้อตกลงมานั่งทำสัญญากันมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยและในบรรดาชาติทั้งหลายในโลกนะคือบอกทุกคนเลยว่าหนึ่งในชาติที่เก่งด้านการทูตมากๆนะคะก็คือประเทศไทยของเราค่ะเรามีเหตุการณ์การเจรจาทางการทูตเทพๆมาหลายครั้งและไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชวิวเคยเล่าเรื่องเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานให้ทุกคนฟังมาแล้วว่าตอนนั้นเราไม่ใช่เป็นชาติเล็กๆจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเราไปที่แวร์ซายน์คือเรายิ่งใหญ่มากนะคะหรือในช่วงสมัยแบบรัชกาลที่5ที่เราก็เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางการล่าอาณานิคมแต่เราก็ใช้การทูตใช้การเสด็จประพาสยุโรปเนี่ยในการไปเจรจาอะไรต่างๆกับรัสเซียกับประชาตินู้นชาตินี้จนกระทั่งเรารอดจากการล่าอาณานิคมมาได้รวมไปถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่เราเกือบจะต้องไปเป็นประเทศที่แบบแพ้สงครามแล้วอะแต่เราก็สามารถใช้การทูตของเราเจรจาดำเนินการนู่นนี่นั่นจนกระทั่งเรารอดมาได้นะคะดังนั้นบอกเลยว่าด้านการทูตเราเนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าในบรรดาการทูตทั้งหลายเนี่ยนะมันมีการทูตอยู่ครั้งหนึ่งที่บอกเลยว่าสวยที่สุดสวยมากๆสวยในระดับที่ว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์การทูตครั้งนี้ขึ้นเนี่ยก็เป็นไวรัลไปทั่วโลกและเวลาผ่านจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมานานแสนนานแล้วแต่ทุกวันนี้มันก็ยังกลับมาเป็นไวรัลระดับที่พูดถึงทีไรก็บอกเลยว่านี่เป็นเหตุการณ์ในตำนานค่ะเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะก็คือเหตุการณ์ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9แล้วก็สมเด็จพระพันปีเนี่ยนะคะเสด็จประพาสประเทศต่างๆค่ะซึ่งทุกวันนี้เราก็จะเห็นตามสื่อต่างๆที่มีคนตัดกลับมาวนนะคะว่าการเสด็จประพาสครั้งนั้นนี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนและโดยเฉพาะเรื่องนึงเลยค่ะที่ทุกคนจะพูดถึงมากๆก็คือฉลองพระองค์ของพระพันปีนะคะว่าฉลองพระองค์ของพระองค์เนี่ยนะคะงดงามขนาดไหนค่ะประเด็นคือทุกคนรู้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งสองพระองค์ไม่ได้แค่ไปเยี่ยมผู้นำประเทศต่างๆเฉยๆแต่นี่คือการทูตครั้งหนึ่งที่เกิดจากการวางแผนแบบเป๊ะมากๆค่ะเหตุการณ์การเสด็จประเทศต่างๆครั้งนั้นเนี่ยนั่นคือเกมการเมืองของแท้เลยนะคะและวันนี้วิวเก็บรวบรวมเอาเหตุการณ์นี้มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะทำไมวิวถึงอยากให้ทุกคนที่ชอบประวัติศาสตร์ไปเที่ยวอียิปต์เป็นหนึ่งใน4อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลกแทบทุกอย่างมันอยู่คงสภาพเดิมสมบูรณ์มากๆเวลาที่เราเดินเข้าไปในโบราณสถานของอียิปต์เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าตัวของเราอะเล็กขนาดไหนเราเป็นแค่จุดเล็กๆในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอะไรที่เรารู้สึกว่าเก่ารู้สึกว่าโบราณรู้สึกว่าโอ้ยอันนี้นี่เก่ามากเลย100 ปีแล้วเวลาไปอียิปต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแตะที่เราสัมผัสมันคือหลักพันปีขึ้นพอกลับมาจากอียิปต์อะวิวบอกทุกคนเลยว่ามุมมองต่อโลกของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหลงรักอียิปต์แน่นอนในระดับที่ทุกวันนี้วิวไปอียิปต์ปีละ3 รอบวิวยังไม่เบื่อทุกคนยังอยากไปเรื่อยๆเลยนะคะใครที่ไม่แน่ใจว่าจะไปอียิปต์ยังไง Point View on Tour ทัวร์สนุกและได้สาระเปิดทัวร์อียิปต์ประจำนะคะและตอนนี้วิวเปิดเพิ่มอีกกลุ่มนึงแล้วเดินทางตอนต้นปี 2026 รับรองว่าไปเที่ยวกับ Point View on Tour เนี่ยทั้งสนุกและได้สาระแน่นอนค่ะเพราะว่าวิวเนี่ยจะไปเล่าประวัติศาสตร์อียิปต์ให้ทุกคนฟังสดๆณตรงนั้นเลยนะคะใครสนใจไปอียิปต์กับ Point View on Tour สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.pointviewontour.com หรือติดต่อมาได้ที่ inbox Facebook Point of View ค่ะรีบจองเข้ามานะคะเพราะว่าวิวรับจำนวนจำกัดค่ะเดี๋ยวพลาดไปแล้วกว่าจะเปิดอีกทีปลายปีเลยนะก่อนอื่นนะคะก่อนจะเข้าเรื่องวิวต้องขออนุญาตทุกคนก่อนเลยนะว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะวิวจะใช้ทั้งคำราชาศัพท์และคำสามัญปะปนกันเพื่อความเข้าใจง่ายที่สุดดังนั้นอย่าสนใจราชาศัพท์ของวิวเลยสักคำเดียวในคลิปนี้นะเพราะว่ามันจะปนกันมั่วไปหมดเลยเอาว่าพูดแบบไหนง่ายขออนุญาตพูดแบบนั้นเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เข้าใจเรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะคะทำความเข้าใจตรงกันแล้วดังนั้นเข้าเรื่องค่ะก่อนอื่นเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะไปเข้าว่าเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยนะคะเราต้องมาคุยกันก่อนค่ะว่ารัชกาลที่9ตอนนั้นกับสมเด็จเนี่ยเสด็จไปที่ต่างประเทศทำไมเรื่องของเรื่องนี้นะคะเราต้องย้อนกลับไปตอนช่วงจบสงครามโลกครั้งที่2ค่ะในตอนนั้นนี่นะคะประเทศไทยอยู่ในจุดที่อันตรายมากๆด้านการทูตระดับโลกค่ะเพราะว่าอย่างที่วิวเล่าไปเลยเราอยู่ในจุดที่แบบเรากำลังจะเป็นประเทศผู้แพ้สงครามหรืออยู่ในกลุ่มประเทศผู้ชนะสงครามมันอยู่ที่ว่าเราจะไปเจรจาได้หรือเปล่าเลยนะเพราะเอาอย่างเป็นทางการเนี่ยนายกรัฐมนตรีของไทยเราไปเซ็นเข้ากับฝั่งอักษะก็คือไปเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นแล้วก็ประกาศสงครามกับประเทศฝั่งสัมพันธมิตรที่ชนะสงครามเต็มไปหมดเลยแต่ในเวลาเดียวกันนี่นะคะก็เหมือนกับที่วิวเล่าไปในคลิปบทบาทไทยในสงครามโลกครั้งที่2ในเวลาเดียวกันนี่นะคะเราก็มีขบวนการเสรีไทยค่ะที่พยายามไปเจรจาตามที่ต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือฝั่งสัมพันธมิตรมาตลอดนะซึ่งในบางประเทศเนี่ยเขาก็แฮปปี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วอย่างอเมริกาเนี่ยอ้าแขนรับเลยว่าโอเคยูฝั่งเดียวกับไอโอเคไม่มีปัญหาอะไรแต่ในสำหรับหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศทางยุโรปเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยแบบนั้นนะคะมันอยู่ในช่วงที่เรากำลังต้องแบบสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองอะว่าเฮ้ยเราอยู่ในประเทศที่เราฝักใฝ่ฝ่ายเสรีนะเราโอเคกับแนวคิดทางประชาธิปไตยของยูนะเพราะว่าพอจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันคือช่วงที่โลกเข้าสู่ยุคสงครามเย็นพอดีอเมริกากับโซเวียตในแข่งกันแผ่ขยายอำนาจระหว่างโลกเสรีกับฝั่งโลกคอมมิวนิสต์ดังนั้นฝั่งอเมริกาเนี่ยพร้อมจะเชิญเราเข้าอยู่ฝั่งเดียวกันอยู่แล้วเพราะว่าอยากจะให้เราเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการเผยแผ่แนวคิดเสรีนิยมนะคะคือเขาต้องการแบบโกยพวกเข้ามาให้ได้มากที่สุดในขณะที่ประเทศฝั่งยุโรปทั้งหลายเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องไปทำให้เขาเชื่อค่ะว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยากจะอยู่ฝั่งเดียวกับพวกเธอนะเราอยู่ฝั่งเสรีนิยมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีหลายประเทศมากๆโดยเฉพาะประเทศแถบเอเชียเนี่ยหลังจบสงครามโลกครั้งที่2การเมืองคือไม่นิ่งเลยหลายประเทศเพิ่งจะได้รับเอกราชจากเจ้าอาณานิคมมันก็เป็นช่วงเวลาสุญญากาศไงที่ทั้งอเมริกาทั้งโซเวียตจะสามารถเข้าไปแทรกแซงประเทศเหล่านี้ได้ว่าเธออย่าไปเชื่อฝั่งนั้นเธอมาอยู่กับฝั่งฉันดีกว่าแล้วมาดูแถวประเทศเราใกล้มากกวนใกล้คอมมิวนิสต์ตัวเอที่แบบตัวใหญ่มากๆของโลกนะคะนั่นก็คือจีนค่ะทุกคนดังนั้นจีนเนี่ยกำลังพยายามแผ่อิทธิพลคอมมิวนิสต์เข้ามาให้ประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หันมาเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกับเขาแล้วมันทำให้การเป็นคอมมิวนิสต์ของประเทศแถบๆเนี้ยเกิดขึ้นไวมากแล้วมันล้มกันเหมือนเป็นโดมิโนอ่ะประเทศนี้เป็นตามไล่มาแล้วตั้งแต่ติดจีนสุดเลยเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ไปละต่อด้วยลาวต่อด้วยกัมพูชาดังนั้นฝั่งอเมริกาผู้นำโลกเสรีมองว่าไทยนี่แหละคือตัวที่จะหยุดคอมมิวนิสต์ต้องหยุดโดมิโนตัวนี้ให้ได้ถ้าไทยไม่เป็นคอมมิวนิสต์นะประเทศถัดจากไทยไปอย่างพม่าอย่างอะไรอาจจะรอดไปอีกแล้วติดกันอาณานิคมเก่าของอังกฤษอย่างอินเดียเนี่ยที่อังกฤษไม่อยากให้มายุ่งก็จะได้ไม่เป็นคอมมิวนิสต์ไปด้วยซึ่งอย่างที่บอกสำหรับอเมริกาเขามองเราดีเขาอยากจะชวนเราเป็นพวกเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเลยในการเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของซีโต้นะคะคือตอนนั้นอเมริกาเขาจะตั้งแบบกองกำลังนู่นนี่นั่นเพื่อกันคอมมิวนิสต์ไงอย่างแอตแลนติกเหนือเขาก็มีนาโต้ใช่ไหมอย่างทางเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยเขาก็ต้องมีซีโต้คือองค์การสนธิสัญญาป้องกันแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาก็บอกว่าไทยนี่แหละควรจะเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ไทยเราก็เหมือนใจชื้นขึ้นมานิดนึงละดูดีขึ้นมาในสายตาชาวโลกนิดนึงหลังจากตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่2ดูไม่ดีเลยแต่อเมริกาช่วยเราไว้ให้เราดูดีในสายตาชาวโลกฝั่งโลกเสรีหน่อยแต่ถามว่าในยุโรปมองเราดีหรือยังก็ยังมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกค่ะดังนั้นจะให้เรารอแบบตั้งรับอย่างเดียวรอคนมาตัดสินเราว่าเฮ้ยเราควรจะได้รับการยอมรับในสายตาชาวโลกหรือยังมันก็ดูแบบว่าเสียชั้นเชิงไทยนิดนึงที่เราเชี่ยวชาญด้านการทูตเราก็เลยมองว่าเราต้องใช้การทูตเชิงรุกและเราต้องหาอะไรสักอย่างประกาศตัวไปเลยให้ชาวโลกเนี่ยได้รู้ว่าเราอยู่ฝั่งโลกเสรีเราจะไม่ไปเข้ากับฝั่งคอมมิวนิสต์นะเราเป็นมิตรกับฝั่งเสรีทั่วโลกเราก็เลยมีกลยุทธ์ทางการทูตต่างๆออกมาช่วงนั้นมากมายนะคะและหนึ่งในกลยุทธ์ใหญ่ที่เราใช้ในช่วงนั้นเลยก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอันนี้คือพูดถึงพระอิสริยยศสมัยนั้นนะให้ทั้งสองพระองค์เนี่ยเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆอย่างเป็นทางการในฐานะประมุขของรัฐนะคะเหมือนกับว่าเราส่งตัวแทนของเราเนี่ยไปเยี่ยมพันธมิตรโลกเสรีทั้งหลายแล้วก็ไปบอกเขาว่าไว้ใจได้เราเนี่ยเป็นโลกเสรีเหมือนกันเราชื่นชมแนวทางประชาธิปไตยค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยนะคะก่อนจะมีการเสด็จเยือนประเทศโลกเสรีทั้งหลายแบบทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยมีการเหมือนอันนี้ใช้คำเองนะว่าเป็น soft opening นะคะคือเสด็จเยือนประเทศใกล้ๆก่อนก็คือเวียดนามใต้นะคะตามด้วยอินโดนีเซียแล้วก็พม่านะ3ประเทศนี้ก็จะเสด็จเยือนในปี 2502 ถึง 2503 นะคะในระหว่างที่รัฐบาลเนี่ยกำลังเตรียมการอยู่เพราะว่าการเสด็จเยือนทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นระดับ state visit คือเป็นการแบบเยือนกันของผู้นำประเทศดังนั้นฝั่งเราก็ต้องเตรียมตัวฝั่งนั้นก็ต้องเตรียมตัวต้อนรับเหมือนกันและแล้วในที่สุดคำหมายกำหนดการเสด็จเยือนประเทศโลกเสรีทั้งหลายที่วิวขอใช้คำว่าแกรนด์ทัวร์เพราะว่าไปนานมากเนี่ยนะคะก็ออกมาในที่สุดค่ะในครั้งนั้นเนี่ยนะคะก็มีหมายว่าเสด็จเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศอื่นๆในยุโรปอีกทั้งหมด14ประเทศด้วยกันค่ะโดยเป้าหมายหลักเลยนะคะก็คือการเปิดตัวประมุขของประเทศเราเพื่อสร้างความสัมพันธ์แบบแข็งแกร่งกับชาติตะวันตกทั้งหลายในระดับรัฐต่อรัฐประมุขต่อประมุขแล้วก็ราชวงศ์ต่อราชวงศ์ค่ะทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นพันธมิตรกับประเทศโลกเสรีทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศทางยุโรปทั้งหลายคือเรียกได้ว่าเป็นการสร้างพันธมิตรกับมหาอำนาจของโลกยุคนั้นค่ะถือว่าเป็นภารกิจทางการทูตครั้งน่าจะใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเลยก็น่าจะว่าได้นะคือฟิลเดียวกับตอนโกษาปานไปฝรั่งเศสแต่นั้นคือประเทศเดียวแล้วก็ฟิลเดียวกับตอนรัชกาลที่5เสด็จประพาสยุโรปซึ่งในการเสด็จครั้งนี้เนี่ยนะคะกินระยะเวลายาวนานมากครับตั้งแต่วันที่14มิถุนายนจนกระทั่ง
ถึง8พฤศจิกายนปี2503โดยทั้ง2พระองค์เนี่ยนะคะไปในฐานะตัวแทนของคนไทยเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาชาตินี่แหละค่ะก็จะตรงกับพระราชดำรัสอำลาชาวไทยในวันที่13มิถุนายนก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินออกไปนะคะตอนนั้นเนี่ยพระองค์ตรัสเอาไว้ว่าการผูกน้ำใจกันไว้นั้นธรรมดาญาติพี่น้องก็ไปเยี่ยมถามทุกสุขกันและกันแต่สำหรับประเทศนั้นประชาชนนับแสนนับล้านจะไปเยี่ยมกันก็ยากเขาจึงยกให้เป็นหน้าที่ของประมุขในการไปเยี่ยมประเทศต่างๆข้าพเจ้าก็จะแสดงต่อประชาชนของประเทศเหล่านั้นว่าประชาชนชาวไทยมีมิตรจิตมิตรใจต่อเขาเพื่อให้ฝ่ายเขารู้จักเมืองไทยและให้เกิดมีน้ำใจดีต่อชาวไทยซึ่งแน่นอนค่ะว่าจริงๆแล้วดูจากที่ตั้งเนี่ยประเทศไทยเราใกล้กับยุโรปมากกว่าค่ะแต่ถ้าจะเอาทาง strategic ทางการทูตเนี่ยนะเราไม่ได้เลือกไปที่ยุโรปก่อนเราเลือกไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนค่ะในฐานะประเทศที่เป็นมิตรกับเรามากที่สุดในทุกประเทศที่เสด็จเยือนตอนนั้นนะคะนอกจากจะเป็นมิตรมากที่สุดแล้วยังเป็นพี่ใหญ่ในโลกเสรีด้วยประมาณว่าถ้าเราเปิด Grand Opening ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วอเมริกายอมรับเรามันก็จะทำให้ประเทศโลกเสรีอื่นๆที่เราไปเยือนหลังจากนั้นเนี่ยเปิดประตูต้อนรับเราด้วยความเป็นมิตรมากขึ้นด้วยอารมณ์ประมาณว่าถ้าอเมริกาต้อนรับดีอเมริกาต้อนรับใหญ่แค่ไหนชาติอื่นๆก็ต้องต้อนรับใหญ่ตามนั้นด้วยนะคะพระองค์ก็เลยเสด็จไปที่สหรัฐอเมริกาก่อนค่ะแล้วก็ไปประทับอยู่ประมาณเดือนเศษๆเลยนะแล้วพระองค์ไม่ได้ประทับอยู่แค่รัฐเดียวนะคะแต่ว่าเสด็จไปตั้งแต่แบบฮาวายวอชิงตันดีซีแล้วก็เมืองอื่นๆเต็มเลยโดยเฉพาะที่นึงนะคะที่เป็นภาพที่แบบยิ่งใหญ่มากแล้วเราก็ยังเอามาแชร์กันอยู่ทุกวันนี้ก็คือตอนที่พระองค์เสด็จประพาสนิวยอร์กค่ะมีประชาชนมากกว่า 750,000 คนนะคะมารอรับเสด็จแล้วก็มีการแบบเสด็จขึ้นรถเปิดประทุนมีการโปรยกระดาษชิ้นเล็กๆรัชกาลที่9เนี่ยถึงกับตรัสเอาไว้เลยนะคะบอกว่าอุ้ยอย่างกับภาพในหนังนะซึ่งต้องบอกว่าการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาครั้งนี้เนี่ยนะคะประสบความสำเร็จมากค่ะสื่อที่อเมริกาแล้วก็สื่อทั่วโลกนี่ก็สนใจกับการเสด็จเยือนครั้งนี้มากๆนะคะก็มีสื่อมาขอสัมภาษณ์มาขออะไรพระองค์ก็สัมภาษณ์แสดงความจริงใจต่อชาวอเมริกันไปค่ะยกตัวอย่างเช่นเราไม่ได้มาเพื่อขอความช่วยเหลือจากท่านแต่อย่างใดทั้งสิ้นแต่เราเนี่ยเป็นผู้นำเอามิตรภาพและความปรารถนาดีของประชาชนชาวไทยมาให้แก่ท่านหรือว่าอีกครั้งหนึ่งก็ข้าพเจ้าเกิดในประเทศนี้เองฉะนั้นจึงพูดได้ว่าสหรัฐอเมริกาเป็นเมืองมารดาของข้าพเจ้าการมาเยือนคราวนี้ทำให้รู้สึกตื่นเต้นมากรู้สึกดีใจเหมือนได้เดินทางกลับบ้านนอกจากนี้เนี่ยนะคะพระองค์ก็ยังมีการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงที่สุดของไทยให้กับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาตอนนั้นหรือว่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์ด้วยนะคะแล้วก็มีการออกแถลงการร่วมกันตอนนั้นเลยค่ะว่าทั้งไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะจะรักษาความมั่นคงร่วมกันเพื่อปกป้องโลกเสรีซึ่งประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์นะคะก็กล่าวยืนยันถึงความตั้งใจที่จะรักษาข้อผูกพันในสนธิสัญญาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแก่ไทยในการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็สังคมค่ะการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาในครั้งนั้นนะคะก็เลยเป็นการประกาศให้ชาวโลกรู้เลยค่ะว่าเราอยู่ข้างโลกเสรีแล้วหลังจากที่ฝั่งอเมริกาไฟเขียวเนี่ยนะคะไปประเทศอื่นๆก็ง่ายขึ้นเยอะแต่ว่าเนื่องจากพระองค์เสด็จไปประเทศต่างๆในยุโรปอีกทั้งหมด14ประเทศเนี่ยนะคะถ้าวิวเล่าทีละประเทศคลิปนี้น่าจะเป็นสารคดีได้ก็คือทำไปเลยกี่10ตอนนะดังนั้นขออนุญาตขึ้นชื่อให้ดูนะคะว่าไปประเทศไหนบ้างเอาว่าพระองค์ในเสด็จประเทศที่สำคัญหลายประเทศมากๆแล้วก็นอกจากเสด็จไปเจริญสัมพันธไมตรีแล้วเนี่ยนะคะก็เสด็จไปดูนวัตกรรมใหม่ๆของแต่ละประเทศก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์กับประเทศมากๆค่ะแต่จุดที่วิวคิดว่าน่าสนใจของแกรนด์ทัวร์ครั้งนี้นะคะขอใช้คำว่าแกรนด์ทัวร์เลยเนี่ยก็คือนอกจากเรื่องการเจรจาการทูตของรัฐซึ่งเน้นเรื่องการตกลงเรื่องนโยบายเรื่องการแถลงข่าวอะไรต่างๆแล้วเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องการทูตส่วนบุคคลของสมเด็จนี่แหละค่ะที่อาจจะไม่ใช่การทูตโดยตรงไม่ได้ประกาศออกไปตรงๆแต่มันเป็นการประกาศสเตตัสอะไรบางอย่างให้กับชาวโลกรู้แล้วมันก็ยังส่งผลมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะเพราะถามว่าเวลาคนเราเจอกันเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเจรจาก่อนที่จะอะไรทำให้คนประทับใจสิ่งแรกคือแน่นอนว่าคือเครื่องแต่งกายค่ะซึ่งฝั่งผู้ชายเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าก็ใส่สูทผูกไทยกันแต่สำหรับเครื่องแต่งกายของฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะเจอกันแวบแรกยังไม่ทันได้นั่งโต๊ะไม่ทันได้เจรจามันก็สามารถสร้างความประทับใจได้แล้วค่ะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยนะก่อนที่จะมีการแกรนด์ทัวร์ครั้งนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าชุดประจำชาติของไทยเราเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศชุดประจำชาติกันอย่างเป็นทางการแต่ก็จะมีชุดพื้นเมืองที่เราใส่กันก็จะเป็นผ้านุ่งกับผ้าคาดอกเนี่ยแยกกันหรืออาจจะมีชุดที่สตรีในราชสำนักในนิยมใส่กันบ้างเช่นห่มสบายบ้างหรือว่าใส่เสื้อแขนหมูแฮมแบบสไตล์สมัยรัชกาลที่5พอมารัชกาลที่6ก็เปลี่ยนเป็นตามสไตล์อีกแบบนึงรัชกาลที่7เปลี่ยนตามสไตล์อีกแบบนึงเรายังไม่ได้มีชุดแบบกิโมโนแบบญี่ปุ่นที่เห็นปุ๊บแล้วทั่วโลกบอกว่าอ๋อนี่ชุดไทยแถมช่างไทยตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบมากคือจะไปใส่ชุดแบบแขนหมูแฮมแบบสมัยรัชกาลที่5ก็ดูพ้นยุคพ้นสมัยไปนิดนึงเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอันนี้ไปแบบเจริญสัมพันธไมตรีหรือว่าไปแต่งแฟนซีย้อนยุคนะคะก็ไม่ได้อีกดังนั้นตอนที่สมเด็จจะต้องตามเสด็จรัชกาลที่9ไปเนี่ยพระองค์เนี่ยก็ต้องทรงหาแบบชุดใหม่เองค่ะเพราะว่าเอาจริงๆไม่ต้องพูดถึงระดับประเทศนะระดับเราทุกวันนี้ผู้หญิงเราเวลาจะออกงานนี่คือเรื่องใหญ่มากนะทุกคนผู้ชายง่ายมากผู้ชายใส่สูทผูกไทยคือจบคือเรียบร้อยแล้วอย่างมากก็เปลี่ยนสีสูทเปลี่ยนสีไทยไปผู้หญิงนี่คืองานแต่งเพื่อนแต่ละคนธีมสีก็ต้องไม่ซ้ำชุดก็ต้องไม่ซ้ำงานกลางวันงานกลางคืน
ชุดไม่เหมือนกันอีกนี่ไม่นับว่าถ้าเราไปงานใหญ่ๆแบบงานเปิดตัวนู่นงานเปิดตัวนี้แล้วระดับแกรนด์ทัวร์รอบนี้นี่คือการเสด็จเยือนกันระดับประเทศคือเขาเรียกว่า State Visit ดังนั้นทุกอย่างที่ทำไปในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ถือเป็นการเปิดตัวถือว่าเป็นการออกสื่อหมดขยับตัวนู่นนี่นั่นทุกอย่างคือเรียกได้ว่าต้องระวังในทุกจุดนะคะเครื่องแต่งกายก็เลยเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติแปลว่า 1. เราต้องแต่งตัวให้นานาชาติยอมรับแต่ถ้าแต่งเป็นสากลไปเลยก็แค่ดูแต่งตัวถูกกาลเทศะดูไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นถ้าเราสอดแทรกความเป็นไทยเข้าไปด้วยอันนี้คือการเปิดตัวต่อระดับโลกเลยว่าอ๋อนี่คือความเป็นไทยและนี่คือความเป็นไทยที่สามารถเป็นสากลได้และดูสวยตอนแรกนี่นะคะก็มีบันทึกค่ะว่าพระองค์ก็ทรงไปถามภริยาทูตทั้งหลายตอนนั้นว่าเวลาออกงานระดับสากลเนี่ยแต่งกายยังไงคือจริงๆต้องบอกว่าสมเด็จเองเนี่ยก็มีพื้นฐานมาจากครอบครัวที่เป็นทูตอยู่แล้วนะดังนั้นก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับวงการนี้แต่ว่าพอไปถามพวกภริยาทูตทั้งหลายเนี่ยภริยาทูตก็บอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยนี่คือระดับทูตเจอทูตมันไม่ใช่ระดับแบบพระราชินีเจอกันน่ะประมุขของประเทศนี่ต้องเป็นอีกเลเวลนึงเลยซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเอาระดับสเตทวิสิตเลยคือต้องย้อนไปสมัยแบบรัชกาลที่5รัชกาลที่6อย่างนั้นเลยนะคะดังนั้นก็ต้องหาชุดใหม่ทีนึงค่ะจังหวะบังเอิญตอนนั้นพอดีเลยมีตัวละครสำคัญตัวละครหนึ่งเดินทางมาไทยนะคะนั่นก็คือปีแอร์เบลแมงซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสชื่อดังท่านหนึ่งก็เลยมีการแบบแนะนำให้รู้จักกับสมเด็จนะคะเหมือนกับคลิปที่เราเล่าไปเรื่องคลิปชุดไทยนะทีเนี้ยช่างเสื้อประจำพระองค์ซึ่งมีอยู่แล้วนะคะก็คือคุณหญิงอุไรลืออำรุงเนี่ยก็เห็นด้วยเลยกับการร่วมงานกับเบลแมงนะเพราะว่าสไตล์ของเบลแมงเนี่ยคือสไตล์น้อยแต่มากเรียบโก้แล้วก็ไฮแฟชั่นนะคะพูดง่ายๆตอบโจทย์กับการเดินทางครั้งนี้มากๆค่ะดังนั้นหลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้วนะคะสมเด็จก็เลยตกลงว่าอาจจะร่วมงานกับเบลแมงให้เบลแมงเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ประจำพระองค์ซึ่งก็ตรงกับในยุคสมัยนั้นที่คนที่เป็นสตรีชั้นสูงสมัยนั้นก็จะต้องมีดีไซเนอร์ประจำตัวกันทั้งนั้นนะคะอย่างสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2ของอังกฤษก็จะต้องมีของพระองค์เองแจ็คเกอรีนเคนเนดีที่เป็นภรรยาของจอห์นเอฟเคนเนดีก็ต้องมีของตัวเองเหมือนกันกลับมาที่ไทยพอตกลงกันได้ปุ๊บเท่านั้นแหละการเตรียมการก็เริ่มเลยนะคะซึ่งเป็นการเตรียมการแบบอลังการมากเบลแมงก็ส่งแคตตาล็อกภาพร่างฉลองพระองค์มาเลยให้พระองค์เลือกนะคะสำหรับวาระต่างๆทั้งดีไซน์ไม่ใช่แค่ชุดนะต้องหมวกต้องถุงมือรองเท้าเครื่องประดับคือต้องมาเป็นเซตเลยว่าชุดไหนใส่กับอะไรยังไงมีข่าวลือถึงขนาดที่ว่าเบลแมงเนี่ยได้เข้าไปที่คลังสมบัติของราชวงศ์เลยนะคะเพื่อไปดูว่าเครื่องประดับชิ้นไหนเนี่ยจะเหมาะกับชุดแบบไหนต้องออกแบบไหนซึ่งการออกแบบครั้งนี้ก็ไม่ใช่การออกแบบง่ายๆนะแต่ว่าต้องวางแผนแบบละเอียดเลยนะคะมีทั้งชุดที่ใช้กลางวันชุดใช้กลางคืนชุดงานทางการชุดงานเลี้ยงแล้วชุดนี้ก็ต้องครอบคลุมตั้งแต่ชุดฤดูร้อนยันชุดฤดูหนาวซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่ออกแบบธรรมดาแต่ต้องมีการแทรกความเป็นไทยลงไปด้วยไม่ว่าจะเป็นการใช้ผ้าไหมไทยหรือว่าการปักลายไทยและยังไม่พอทั้งหมดนี้ก็ต้องมีการขึ้นแพทเทิร์นใหม่เพื่อให้สะดวกกับการใส่มากขึ้นด้วยเพราะว่าจะมานุ่งโจงสดใหม่ทุกวันหรือห่มสบายแบบทุกวันก็ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นมันก็ต้องตามวาระตามโอกาสอีกแล้วก็ต้องทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยสะดวกเวลาไปงานไปอะไรจะได้ไม่มีแบบว่าความพลุงพลังอีกซึ่งก็ได้ออกมาเป็นชุดจำนวนมากเลยนะคะที่วิวขอแบ่งกลุ่มชุดฉลองพระองค์เนี่ยออกเป็น2กลุ่มด้วยกันเพื่อความเข้าใจง่ายนะกลุ่มแรกก็คือเป็นฉลองพระองค์แบบสากลส่วนมากก็จะใช้สำหรับพระราชกรณียกิจตอนช่วงเช้าหรือว่าโอกาสลำลองส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์สากลตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์สูทแต่ว่าผ้าที่ใช้จะเป็นผ้าไหมไทยแล้วก็เลือกแบบสีสันสดใสเพื่อที่ว่าเสด็จไปไหนก็จะได้โดดเด่นหรือช่วงบ่ายเนี่ยก็จะนิยมเป็นชุดฉลองพระองค์กระโปรงแล้วก็มีเสื้อคลุมส่วนงานราตรีแบบสากลเนี่ยนะคะก็จะเป็นฉลองพระองค์ยาวเลยซึ่งพระองค์เนี่ยโปรดแบบมีสายนะคะทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยชุดที่เป็นที่นิยมคือแบบเกาะอกค่ะเพราะว่าพระองค์เนี่ยต้องการให้มีที่เอาไว้ยึดกับสายสะพายเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะและพระองค์ก็จะทรงพร้อมกับเทียร่าแล้วก็เครื่องเพชรครบชุดสำหรับงานพิธีเต็มยศแล้วก็แบบเป็นสากลค่ะซึ่งเครื่องเพชรเครื่องเทียร่าทั้งหลายเนี่ยนะคะส่วนมากก็จะเป็นเครื่องเพชรประจำราชวงศ์ที่ตกทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ค่ะทีนี้แต่ละชุดที่ออกแบบมาเนี่ยนะคะถึงจะเป็นแบบสากลแต่ก็จะต้องคำนึงถึงโอกาสถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่เสด็จด้วยนะคือทั้งสีทั้งเนื้อผ้าทั้งรูปแบบต้องเหมาะหมดนะคะส่วนฉลองพระองค์ชุดที่2นะคะก็จะเป็นฉลองพระองค์แบบไทยก็จะเป็นชุดไทยที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีการปรับให้เหมาะแล้วนะคะกับการนำไปใช้ที่ต่างประเทศทั้งเรื่องโอกาสแล้วก็สภาพอากาศด้วยเพราะว่าจะใส่สบายเปิดไหล่ไปเมืองนอกช่วงแบบว่าอากาศหนาวอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพระองค์ก็จะเลือกผ้าไหมไทยเป็นวัสดุหลักในการออกแบบนะคะนอกจากนี้พระองค์ก็เตรียมฉลองพระองค์ชุดไทยในงานใหญ่แล้วก็งานเป็นทางการด้วยค่ะก็คือทุกอย่างเนี่ยนะคะต้องจัดให้เตรียมพร้อมที่สุดเท่าที่จะพร้อมได้เลยนะคะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในบรรดาชุดทั้งหมดน่าจะประมาณ200ชุดได้เนี่ยนะมีชุดไหนบ้างที่ไอคอนิกมากๆที่วิวคิดว่าเราควรจะพูดถึงในคลิปนี้นะเพราะว่าถ้าไล่ทีละชุดก็คือคลิปนี้ไม่จบเหมือนกันนะคะได้อีก1สารคดีแยกกับสารคดีตอนต้นคลิปนั้นด้วยนะเริ่มจากฉลองพระองค์ชุดแรกนะคะเป็นการเปิดตัวในต่างแดนครั้งแรกเลยที่ฮาวายสมเด็จทรงฉลองพระองค์ชุดติดกันกระโปรงบานตัดเย็บจากผ้าไหมไทยสีชมพูอ่อนพร้อมด้วยพระมาลาปีกกว้างสีขาวนะคะซึ่งก็คือดูสมัยปัจจุบันนี้ยังทัน
สมัยอยู่เลยนะยังแบบว่าหน้าตัดตามอยู่เลยนะคะต่อมานะคะงานเลี้ยงพระกยาหารค่ำที่ทำเนียบขาวชุดนี้ก็ทรงปังเหมือนกันค่ะทรงฉลองพระองค์ชุดไทยสีเหลืองอ่อนนะคะปักด้วยทองคำทรงเครื่องเพชรที่เป็นมรดกจากสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าแล้วก็ยืนคู่กับภรรยาของประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์ที่ใส่เกาะอกลายดอกในภาพนะคะส่วนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงลอนดอนเนี่ยทรงฉลองพระองค์แบบสูทสากลโดยเป็นผ้าไหมพื้นสีม่วงแล้วก็สีฟ้าสื่อต่างชาตินี่คือชื่นชมมากนะคะชุดนี้แต่ก็แอบมีแซวนิดๆว่าชุดนี้ไม่ได้หรูเท่าชุดของควีนอลิซาเบธนะผ่านไปค่ะงานพระกยาหารกลางวันที่นายกเทศมนตรีกรุงลอนดอนเนี่ยจัดถวายที่กิลด์ฮอลล์เนี่ยนะคะก็ส่งชุดไทยออกสื่อเลยภาพนี้คือดังไปทั่วโลกเลยนะคะอีกชุดหนึ่งที่วิวคิดว่าสวยมากนะคือชุดที่พระองค์ไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังแลงแคสเตอร์เป็นชุดราตรียาวปักดอกไม้เข้าชุดกับสร้อยเพชรแล้วก็มงกุฎมากๆนะคะหรือชุดหนึ่งที่วิวว่าก็เก๋มากนะคือชุดที่ไปสภากาชาดอิตาลีที่กรุงโรมนะคะเป็นผ้าไหมพื้นลายตารางผ้าขาวม้าดูเรียบๆนะแต่ก็โปรโมทลายผ้าขาวม้าแบบไทยนะคะและอีกชุดที่คนจะพูดกันถึงเยอะนะคะว่าทรงแต่งชุดได้เข้ากับกาลเทศะมากๆก็คือชุดตอนเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาค่ะตอนพระองค์ทรงชุดยาวสีดำแขนยาวคอสูงแล้วก็คลุมพระเศียรด้วยผ้าลูกไม้สีดำตามธรรมเนียมวาติกันเลยนะคะแต่ว่าทรงเทราทับผ้าลูกไม้สร้อยพระศอไข่มุก4สายแล้วก็สายสะพายเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีซึ่งทั้งหมดนี้คือถูกต้องตามหลักปฏิบัติการเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาแบบเป๊ะๆเลยค่ะแล้วจากภาพทั้งหลายนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากเป็นสเตทวิสิตยังไงก็เจอสื่ออยู่แล้วดังนั้นไม่ใช่แค่เรื่องการทูตที่ได้ออกสื่อค่ะแต่ว่าชุดฉลองพระองค์ทั้งหลายของพระองค์เนี่ยนะคะก็ได้ออกสื่อด้วยสื่อก็พูดถึงกันเยอะมากอย่างในฝรั่งเศสก็ยกย่องเลยว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระราชินีที่ทรงสิริโฉมที่สุดในปัตตภีหรืออย่างนิตยสารดังอย่างไลฟ์อย่างเงี้ยก็ถึงกับขนานนามพระองค์ว่า Queen of Hearts คือแบบว่าพระราชินีในใจคนเป็นแบบว่าขวัญใจชาวอเมริกันนอกจากนี้พระองค์ยังติดอันดับสตรีที่แต่งกายสวยงามแล้วก็ถูกกาลเทศะ2 ปีซ้อนเลยนะคะจากการทูตผ่านฉลองพระองค์ของสมเด็จนี่นะคะก็ทำให้ชาวไทยเนี่ยเป็นที่จดจำในระดับโลกเลยในฐานะประเทศที่มีศิลปะมีวัฒนธรรมและมีสมเด็จพระราชินีที่งดงามที่สุดค่ะและเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ก็ยังมีคนพูดถึงมาจนถึงปัจจุบันนะซึ่งต้องบอกว่าหลังจากการทูตครั้งนั้นจบไปเนี่ยนะคะในเรื่องการทูตในเรื่องอะไรก็ยังมีเลกาซี่ต่างๆส่งต่อมาให้กับประเทศไทยอีกมากมายค่ะแต่ว่าในเรื่องฉลองพระองค์ของสมเด็จเนี่ยต้องบอกว่าตลอด7 เดือนของการทูตครั้งนั้นเนี่ยนะคะการทูตครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้จบแค่ที่ล้อเครื่องบินแตะประเทศไทยนะแต่ว่าการทูตครั้งนั้นเนี่ยส่งต่อหลายๆอย่างมาจนถึงปัจจุบันเลยนะเช่นในแง่การเมืองเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นให้กับเราแล้วก็ชาติมหาอำนาจต่างๆในโลกทำให้เราเนี่ยได้รับการยอมรับในฐานะพันธมิตรของโลกเสรีนะคะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การทหารแบบต่อเนื่องค่ะแบบที่ช่วงนั้นเนี่ยเราได้เงินทุนจากสหรัฐอเมริกามาพัฒนาประเทศที่เขาชอบพูดกันว่ายุคนั้นเนี่ยน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกก็คือได้เงินทุนมาจากสหรัฐอเมริกาก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการทูตครั้งนั้นด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็รับมือกับคอมมิวนิสต์ได้นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เป็นรูปธรรมเช่นก่อตั้งฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กจากการเสด็จเยือนเดนมาร์กพัฒนาศักยภาพกองทัพเรือไทยหลังจากที่ทรงไปทอดพระเนตรเห็นตัวอย่างที่เยอรมนีส่วนในแง่ของศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยจากการที่สมเด็จเสด็จไปครั้งนั้นเนี่ยนะคะก็คือทำให้วัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างระดับโลกเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยการรำไทยศิลปะหัตถกรรมต่างๆซึ่งจากการเสด็จเยือนนานาประเทศในครั้งนั้นเนี่ยนะคะก็ต่อยอดมากลายเป็นโครงการศิลปาชีพรวมถึงต่อยอดมาเป็นการออกแบบชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบที่เรายังใช้จนถึงปัจจุบันนี้ด้วยค่ะเรียกได้ว่าการทูต7 เดือนนั้นเนี่ยนะคะเป็น7 เดือนที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ประเทศไทยในระดับโลกไปเยอะมากๆจริงๆค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะต้องบอกว่าการเสด็จเยือนต่างประเทศของรัชกาลที่9แล้วก็สมเด็จเนี่ยนะคะยังมีอีกหลายต่อหลายครั้งนะคะแต่ว่าครั้งที่วิวหยิบมาเล่าเนี่ยเป็นครั้งที่วิวคิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดแล้วก็เป็นครั้งที่ยาวนานที่สุดแล้วก็มีอเจนดาต่างๆที่นำมาพัฒนาประเทศได้เยอะมากจริงๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ